ตั้งลำโพงแบบทรงวงลีนะครับก็ยาวประมาณ80เซนแล้วก็สูงเกือบ50เซนนะครับใช้ไอ้ตรงวงลีเนี่ยใช้กระมังเป็นแบบแล้วเอาปากกาล่างให้มันโค้งนี่มันจะอันนี้แล้วมันจะเป็นด้านหน้าทรงลำโพงไอ้ทรงขาตั้งลำโพงจะเป็นแบบนี้ครับประมาณนี้นะครับแบบเป็นอย่างนี้ครับเป็นวงลีด้านหน้านะครับเวลาเราวางลำโพงแล้วก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะนี้ครับอันนี้ตั้งกับพื้นแล้วตรงนี้ก็วางลำโพงตอนนี้ยังไม่เสร็จก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับจะใส่ที่ทำมุ้งลวดเข้าไปด้วยนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับเพราะว่ากระดาษอย่างเดียวไม่น่าจะพอเพราะมันไม่สมบูรณ์นะครับแต่ละชิ้นจะอัดไปกระดาษไป4แผ่นพอเราอัดไปจนครบ4แผ่นแล้วมาดูตรวจสอบตามขอบทั้งขอบนอกขอบในเก็บงานให้เสมอกันจะเป็นลักษณะนี้ครับแล้วเราก็แปะกระดาษลงไปส่วนวงด้านในจะเหลือ8แผ่นเราจะมาทำเป็นโต๊ะดีไซน์เป็นโต๊ะเล็กอีกอันหนึ่งก็คือแปะกาวเข้าไปด้วยกันตอนนี้โครงชั้นวางซาวบาร์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแปะสติกเกอร์ลงไปสติกเกอร์ใช้เป็นอันนี้ครับลายนี้แปะลงไปแต่จริงๆมาถึงขั้นตอนนี้ถ้าใครอยากได้แบบว่าให้มันสวยเนียนเลยนะเนี่ยแปะกระดาษแข็งลงไปอีกรอบหนึ่งที่เป็นกระดาษบางๆครับแปะลงไปรอบหนึ่งทั้งหมดเลยมันก็จะเนียนแล้วค่อยแปะสติกเกอร์ตามในความคิดนะแต่ว่าผมพอใจแค่นี้แหละไม่เป็นไรเพราะว่าสติกเกอร์นี้มันก็มีลวดลายอยู่น่าจะกลบพวกรอยต่างๆได้พอสมควรโอเคบ้างเป็นช่องๆแบบนี้ครับเหมือนเป็นซี่ฟันเวลาเข้าลิ้นนะครับอันไหนยาวได้ก็ยาวไปแต่บางทีกาวไม่เหนียวนะครับเราต้องเพิ่มกาวเข้าไปให้มันเหนียวให้มันติดให้มันแมทกับกระดาษนะครับถ้าใช้เครื่องเป่าความร้อนช่วยเนี่ยก็ได้แต่ว่าต้องระวังเรื่องร่องรอยของมันนะครับเนี่ยมันจะฟ้องออกมาเลยมันจะไม่เหมือนแบบเรากรีดถ้าเรากรีดมันจะคงความแข็งไว้รูปทรงอ่ะมันจะคงรูปทรงของมันไว้ถ้าจะใช้ต้องการใช้ช่วยบางจุดจริงๆก็ที่มันโค้งมากๆเนี่ยก็อาจต้องจำเป็นต้องใช้ความร้อนช่วยแต่ก็ให้น้อยที่สุดนะครับใช้ให้น้อยที่สุดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ามันจะสติ๊กเกอร์มันไม่พอมันจะปุๆปะๆหน่อย